สวัสดีค่ะชื่อมาริไลรุ่งเรืองกุลค่ะเซสชั่น6131 ID 156020765เลขที่37ค่ะวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดจำหน่ายนะคะความหมายของการจัดจำหน่ายหมายถึงการเคลื่อนย้ายและเก็บรักษาสินค้าจากผู้ขายไปยังจุดหมายปลายทางนะคะเรามาดูผู้ที่มีส่วนร่วมในช่องทางการจัดจำหน่ายก่อนค่ะจะแยกเป็น2อย่างด้วยกันก็คือที่เป็นสมาชิกแล้วก็ไม่เป็นสมาชิกนะคะที่เป็นสมาชิกแบ่งออกเป็นทั้งหมด2อย่างด้วยกันผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคแล้วก็อีกอย่างนะคะคนกลางค่ะคนกลางก็จะมีพ่อค้าคนกลางแล้วก็ตัวแทนคนกลางนะคะมาดูประโยชน์ของคนกลางกันนะคะอันแรกเลยขจัดปัญหาการเหลื่อมล้ำ2มีประสิทธิภาพในการติดต่อมีความชำนาญเฉพาะด้านค่ะเรามาดูการออกแบบช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะมีทั้งหมด7ช่องทางด้วยกัน 1. ระบุความจำเป็น 2. ตั้งวัตถุประสงค์ 3. กำหนดงานและหน้าที่ 4. พัฒนาโครงสร้างช่องทาง 5. การประเมินและเลือกช่องทาง 6. เลือกช่องทางการจัดจำหน่ายที่ดีที่สุด 7. การคัดเลือกสมาชิกเรามาดูหัวข้อสุดท้ายกันนะคะหน้าที่ของช่องทางการจัดจำหน่ายหน้าที่แรกก็คือหน้าที่ด้านวิจัยอันที่2หน้าที่ด้านการส่งเสริมการขายต่อมาหน้าที่การจัดสรรสินค้าแล้วก็หน้าที่ด้านการติดต่อแล้วก็หน้าที่ด้านการต่อรองแล้วก็หน้าที่ด้านการขนส่งหรือเก็บรักษาหน้าที่ด้านต่อไปหน้าที่ด้านการเงินแล้วก็หน้าที่ด้านสุดท้ายนะคะหน้าที่รับภาระ